มาติดตามบิ๊กวอลผ่านโลกกันค่ะรัสเซียฟาดเมกาวอชิงตันปั้นข่าวเท็จยันโดรนพีชีพลุยยูเครนเกราน2แลนเซสไม่ใช่ของเตหะรานมอสโกทำเองท่ามกลางการสู้รบที่ดุเดือดนายเคอร์ซอนมีรายงานพลเรือนเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสจากการที่กองกำลังยูเครนยิงจรวดไฮมาร์สจำนวน 12 ลำโจมตีบนทางข้ามของพลเรือนขณะที่พลเมืองกำลังอพยพย้ายไปทางฝั่งซ้ายตามประกาศของทางการเคอร์ซอนแม้ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียได้มีการยิงจรวดไฮมาร์สของยูเครนไปถึง 11 ลูกตอนนี้กองทัพรัสเซียยังทำอะไรไม่ได้มากนอกจากยันไว้เพราะอยู่ในระหว่างการอพยพพลเมืองมากกว่า 60,000 คนขณะที่ปูตินและรัฐมนตรีกลาโหมเซอร์เกย์ ชอยกูเยี่ยมนักรบสนามฝึกส่วนทางด้านของยูเครนเซเลนสกี้ยังคงสั่งงานผ่านทางห้องอัดคิดดูว่าขวัญและกำลังใจของกองทัพทั้งสองจะแตกต่างกันเพียงใดเรียกว่าตรวจเยี่ยมดูกระทั่งรองเท้าบูทรวมถึงเครื่องแบบหมวกและชุดเกราะสำหรับฤดูหนาวนี้มีการยิงปืนไรเฟิลซุ่มยิงรากูนอฟโชว์เหล่าทหารด้วยวันที่ 21 ตุลาคม 2565 สำนักข่าวทัสและสปุกนิกรายงานว่าเดมิทรี โกลเยนสกี้รองผู้แทนถาวรคนแรกของรัสเซียประจำสหประชาชาติชี้แจงในที่ประชุมสหประชาชาติถึงการกล่าวหาของสหรัฐและ EU เกี่ยวกับการส่งออกโดรนของอิหร่านไปยังรัสเซียนั้นเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของข้อมูลที่บิดเบือนนักการทูตกล่าวว่า UAV ที่กองทัพรัสเซียใช้ในยูเครนผลิตขึ้นในรัสเซียและตั้งชื่อโดยรัสเซียเราได้สังเกตการรณรงค์บิดเบือนข้อมูลโดยคณะผู้แทนจากตะวันตกเมื่อพวกเขายกประเด็น UAV และกล่าวหาว่ารัสเซียนำอาวุธของอิหร่านไปใช้ในยูเครนเจ้าหน้าที่กล่าวเพิ่มเติมว่าสำนักเลขาธิการสหประชาชาติไม่มีอำนาจทางกฎหมายให้ดำเนินการสอบสวนเรื่องการใช้โดรนที่ผลิตในอิหร่านแต่อย่างใดแต่เป็นการทำสงครามข่าวสารเพื่อสนับสนุนเป้าหมายซ่อนเร้นเขากล่าวสรุปว่าจุดมุ่งหมายของตะวันตกนั้นชัดเจนพวกเขาพยายามโจมตี2เป้าหมายพร้อมกันโดยประดิษฐ์ข้ออ้างขึ้นเพื่อสร้างแรงกดดันต่อรัสเซียและอิหร่านปฏิเสธข้อกล่าวหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนหน้านี้ซาฮิด อิราวานีทูตของ UN แห่งอิหร่านได้มีการประนามคำกล่าวอ้างที่น่าผิดหวังเนื่องจากข้อมูลเท็จถูกผลักดันโดยเป็นส่วนหนึ่งของวาระทางการเมืองเขากล่าวย้ำว่าเราปฏิเสธคำกล่าวอ้างที่ไม่มีมูลว่าอิหร่านได้โอน UAV เพื่อใช้ในความขัดแย้งในยูเครนอย่างเด็ดขาดเขากล่าวหาเกี่ยวกับโดรนปรากฏขึ้นครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมเมื่อทางด้านปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐเจค ซัลลิวานและกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ระบุตั้งแต่นั้นมาว่าตั้งใจที่จะใช้มาตรการคว่ำบาตรต่ออิหร่านเพื่อป้องกันการถ่ายโอนอาวุธอันตรายเป็นตรรกะที่บิดเบี้ยวประมาณว่าคนอื่นสนับสนุนหรือขายอาวุธให้รัสเซียผิดแต่สหรัฐและนาโต้หนุนทั้งเงินและอาวุธยุทโธปกรณ์จนเกลี้ยงคลังให้ยูเครนไม่ผิดสถานการณ์ล่าสุดของความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและสหรัฐตกต่ำอย่างถึงที่สุดเพราะวอชิงตันได้ข้ามเส้นแดงทั้งหมดของมอสโกแล้วทั้งเศรษฐกิจการทูตและการทหารอานาโตลี อันโตนอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำวอชิงตันกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์รอสเซีย 24 ว่าวอชิงตันได้ข้ามเส้นสีแดงทั้งหมดที่มอสโกกำหนดไว้นานแล้วโตนอฟกล่าวย้ำว่ากรณีนอร์ดสตรีมฉันเชื่ออย่างยิ่งว่าไม่ใช่แค่บุคคลหรือกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังการก่อวินาศกรรมนี้แต่เป็นรัฐบาลที่มีความสามารถทางเทคโนโลยีและผู้คนที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับอเมริกากำลังตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่อย่างยิ่งฉันเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่ารัสเซียและสหรัฐจะต้องถึงวาระที่จะพูดถึงปัญหาเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์เป็นอย่างน้อยแต่ก็คงจะเป็นไปได้ยากนักการทูตกล่าวว่าฉันต้องยอมรับว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นในวาทศิลป์ของทำเนียบขาวกระทรวงการต่างประเทศและที่สำคัญที่สุดคือแพนตากอนยังคงมีเป้าหมายเดียวเท่านั้นคือกดดันรัสเซียกำหนดมาตรการคว่ำบาตรใหม่ทำลายรัสเซียเขากล่าวว่ารัสเซียจะพยายามสร้างความสัมพันธ์เชิงปฏิบัติและยุติธรรมกับทุกคนในรัฐบาลสหรัฐไม่ว่าพรรคใดจะได้รับการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนสหรัฐจะวุ่นอยู่กับการเลือกตั้งกลางเทอมที่เสียงสนับสนุนของไบเดนและพรรคเดโมแครตดูจะหลุดลุ่ยลงไปทุกวันทำให้เกิดอาการคล้ายจะเทยูเครนให้เห็นบ่อยครั้งนักวิเคราะห์ฝ่ายรีพับลิกันฟันธงเลยว่าถ้าสภาล่างของสหรัฐได้รีพับลิกันครองเสียงข้างมาก
จะไม่ส่งเงินและอาวุธให้ยูเครนอีกแน่ทำเอาเซเลนสกี้และทีมโวยวายใหญ่แต่ EU และนาโต้ยังไม่ทิ้งรับไม้ต่อทั้งที่เริ่มที่จะแบะท่าหันหน้าไปพานกับจีนอย่างผิดสังเกตคงจะต้องติดตามกันต่อไปว่าอเมริกาและนาโต้จะเปิดศึกหลายด้านเพื่ออะไรแต่ที่แน่ๆทั้งอเมริกาและยุโรปกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนักและยังไม่มีท่าทีว่าจะฟื้นตัวได้ง่ายๆสายเฮลตี้ต้องลองเลยค่ะสับปะรดผู้แลอบแห้งไซส์มินิมอลสแน็คที่ไม่เหมือนสแน็ครสหวานอมเปรี้ยวอร่อยฟินลงตัวสุดๆน้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลาขนาด260 กรัมราคา239 บาทโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะซื้อ5กล่องแถม1กล่องทันทีในราคาเพียง 1,090 บาทสนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ02-114-6663รีบโทรมาเลยนะคะ